เรื่องย่อทายาทหมายเลขหนึ่งทางช่องวัน31ตอนที่1ได้เวลาเปิดอาณาจักรแสนล้านระพีธาดาที่ไม่ใช่แค่เพียงห้างแต่คือภาระหน้าที่ของทุกคนในตระกูลระพีธาดาเมื่อทาราพี่ใหญ่ของตระกูลและผู้นำหมายเลขหนึ่งถึงเวลาต้องวางมือลงจากบัลลังก์การค้นหาผู้สืบทอดจึงเริ่มต้นขึ้นระหว่างครอบครัวของนาทีน้องชายคนกลางกับวีรินผู้เป็นภรรยาครอบครัวของโปรยฝนน้องสาวคนเล็กและพระสินผู้เป็นสามีรวมถึงสีน้ำลูกเมียน้อยที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอก็คือสายเลือดและพีธาดาต่างก้าวเข้าสู่ศึกบัลลังก์ครั้งใหญ่ใครจะก้าวขึ้นเป็นทายาทหมายเลขหนึ่งตอนที่2เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อมีข่าวใหญ่ว่าเครื่องบินเล็กที่นาทีและชลทานโดยสารเกิดขาดการติดต่อกลางอากาศทำให้ตระกูลระพีธาดาต้องเผชิญกับความสั่นคลอนครั้งใหญ่สองพ่อลูกจะรอดจากเหตุการณ์นี้หรือไม่หรืออาณาจักรแสนล้านอย่างระพีธาดากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลตอนที่3หลังจากตระกูลระพีธาดาพบกับการสูญเสียครั้งใหญ่เพื่อความมั่งคั่งของตระกูลและธุรกิจแสนล้านจึงต้องหาทายาทหมายเลขหนึ่งคนต่อไปทะเลหลวงและมหาสมุทรจึงต้องมาพิสูจน์ฝีมือกับงานโปรเจกต์ใหญ่ของสยามระพีโดยมีแม่ๆอย่างวีรีและโปรยฝนคอยผลักดันอยู่เบื้องหลังเพราะนี่คือก้าวสำคัญในการแย่งชิงเก้าอี้ทายาทหมายเลขหนึ่งขณะเดียวกันทาราและสีน้ำคอยสังเกตการอย่างใกล้ชิดก่อนจะนำไปสู่ศึกเดือดอีกรอบศึกในว่าใหญ่หลวงแล้วแต่ยังมีศึกนอกเมื่อทาราต้องมาท้าคารมเดือดกับศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างจารึกที่ต่างฝ่ายต่างมีเบื้องหลังปมแค้นของตัวเองยิ่งทำให้ตระกูลและพีธาดาสั่นคลอนเกินคาดเดาตอนที่4เมื่อวีรินและทะเลหลวงพบเบาะแสว่าเหตุการณ์เครื่องบินตกที่พรากชีวิตนาทีและชลทานไปอาจไม่ได้เป็นอุบัติเหตุธรรมดาแต่เป็นแผนฆาตกรรมที่ใครบางคนจ้องเล่นงานครอบครัวระพีธาดาอย่างเลือดเย็นด้านทะเลหลวงต้องเผชิญอุปสรรครอบด้านทั้งงานที่ได้รับมอบหมายให้กู้วิกฤตห้างสยามระพีการสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อและพี่ชายรวมถึงปัญหาในครอบครัวเมื่อมุกดาน้องสาวคนเดียวกับได้รับผลกระทบจากการกระทำของเขาจนนำไปสู่ความขัดแย้งที่เล้าลึกระหว่างพี่น้องแล้ววีรินต้องเผชิญกับเหตุไฟไหม้ทำให้เธอต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดหรือวีรินจะเป็นเหยื่อคนต่อไปตอนที่5ทาราเริ่มลุยสืบหาความจริงด้วยตัวเองอย่างเต็มกำลังว่าแท้จริงแล้วจารึกมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุเครื่องบินตกที่พรากชีวิตน้องชายและหลานชายนาทีและชลทานไปหรือไม่ขณะที่จารึกยังเดินเกมสร้างความปั่นป่วนให้ตระกูลระพีธาดาไม่หยุดด้านทะเลหลวงกำลังไปได้สวยกับการสร้างผลงานให้กับห้างสยามระพีหลังจากเคลียร์ปัญหารุมเร้ามาได้แต่ความสำเร็จนี้กลับสร้างความไม่พอใจให้กับมหาสมุทรที่ไม่อาจปล่อยให้ทะเลหลวงก้าวขึ้นมาเหนือกว่ามหาสมุทรจึงพุ่งเป้าไปที่มุกดาวน้องสาวของทะเลหลวงงานนี้ทำให้วีรินต้องออกโรงอีกครั้งด้วยการเผชิญหน้าขู่โปรยฝนยังดุเดือดตอนที่6ทาราปรึกษากับสีน้ำถึงสิ่งที่เธออยากรู้ให้ได้ว่าใครกันแน่คือคนที่อยู่เบื้องหลังการวางยามุกดาวคำถามนี้ทำให้สีน้ำถึงกับแปลกใจเมื่อพี่ใหญ่เริ่มตั้งข้อสงสัยกับเรื่องในครอบครัวเช่นนี้ด้านมุกดาวก็เต็มไปด้วยความน้อยใจต่อทาราผู้เป็นป้าใหญ่ที่เหมือนจะไม่เห็นค่าของเธอแต่โชคดีที่ยังมีคีตะสินแสผู้รอบรู้อยู่เคียงข้างทำให้เธอใจเย็นลงและเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อเขาขณะเดียวกันทะเลหลวงก็ต้องเจอกับปัญหาใหญ่ที่ห้างสยามระพีอีกครั้งจนถูกเรียกเข้าที่ประชุมและต้องเจอกับโปรยฝนที่พูดจาเชื่อเฉือนใส่วีรินต่อหน้าทุกคนว่าลูกเธอเป็นคนสร้างเรื่องนี่น่ะเหรอจะขึ้นเป็นผู้นำของสยามระพีในอนาคตทำให้วีรินและทะเลหลวงเริ่มสงสัยวันนี้อาจไม่ใช่คำพูดลอยๆแต่เป็นแผนการบางอย่างที่โปรยฝนตั้งใจจะสร้างขึ้นเพื่อกีดกันอีกฝ่ายออกไปจากเส้นทางเพราะมหาสมุทรกำลังถูกพักงานห้ามเข้าออฟฟิศของสยามระพีตอนที่7สื่อพี่น้องยังครุกรุ่นเมื่อทะเลหลวงและมหาสมุทรยังปะทะกันแทบทุกครั้งที่เจอหน้าจนทาราป้าใหญ่แห่งระพีธาดาเรียกทั้งคู่มาพบพร้อมคำเตือนเด็ดขาดว่าถ้าเราสองคนยังทะเลาะกันเองแบบนี้ป้าจะหาคนใหม่มานั่งตำแหน่งผู้นำสยามระพีคำพูดนี้อาจทำให้ทะเลหลวงและมหาสมุทรต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะสู้เพื่ออะไรกันแน่ด้านมุกดาวก็เริ่มเข้าใกล้คีตะมากขึ้นเมื่อทั้งคู่จับมือทำธุรกิจบางอย่างร่วมกัน
ความสัมพันธ์นี้อาจเป็นอีกหนึ่งแรงสั่นสะเทือนในตระกูลระพีธาดาขณะเดียวกันทาราเหมือนเบาะแสสำคัญว่าใครกันแน่คือผู้อยู่เบื้องหลังการตายของนาทีผู้เป็นน้องชายเธอจึงเรียกวีรินมาพบเพื่อร่วมไขปริศนาครั้งนี้แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นเพราะทารายังคงเปิดศึกปะทะคารมกับศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างจารึกอีกครั้งขณะที่วีรินเองก็หนีไม่พ้นการถูกโปรยฝนเอาคืนอย่างเจ็บแสบงานนี้แม่บ้านสะใภ้ใหญ่สะเทือนอีกละลอกต้องลุ้นกันว่าความขัดแย้งในตระกูลระพีธาดาจะยิ่งแตกหักหรือจะกลับมารวมเป็นหนึ่งได้จริงหรือไม่ตอนที่ 8 ปานชีวาทำให้ห้างสยามระพีเกิดความวุ่นวายงานนี้ทะเลหลวงอดหัวไม่ได้จนต้องเข้าไปช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดแต่กลับถูกแม่อย่างวีรินตำหนิอย่างแรงว่าอยากจะช่วยใครก็ช่วยได้แต่ไม่ควรทำให้ตัวเองและสยามระพีต้องเดือดร้อนกลายเป็นชนวนทำให้แม่ลูกเกิดผิดใจกันขึ้นมาขณะที่มุกดาวซึ่งถล่มลึกเข้าไปในแผนของคีตะที่ดูเหมือนจะไม่มีเจตนาที่ดีต่อเธอและครอบครัวเลยแม้แต่น้อยเรื่องนี้ก็อาจจะนำมาซึ่งภัยร้ายแรงที่ยากเกินจะแก้ไขส่วนคดีที่มุกดาวเคยถูกวางยาจนต้องเข้าโรงพยาบาลเริ่มมีความคืบหน้าเมื่อพสินลูกเขยผู้ทรงอำนาจสามีของโปรยฝนสืบหาเบาะแสของคนร้ายได้ทำให้ทาราเร่งตามสืบทันทีว่าเรื่องทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างจารึกหรือไม่ด้านการประชุมบอร์ดบริหารสยามระพีก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับครอบครัวระพีธาดาเมื่อปัญหาหนักหน่วงก็ยังถาโถมไม่หยุดทะเลหลวงและวีรินต้องเผชิญศึกทั้งในบ้านและในบอร์ดบริหารไปด้วยกันตอนที่ 9เมื่อทาราและวีรินตามสืบคดีเครื่องบินตกของนาทีและชลทานก็ยิ่งพบกับเงื่อนงำที่ซับซ้อนเกินคาดอีกทั้งวีรินเริ่มสงสัยว่าอาจมีคนระดับบอร์ดบริหารแอบเป็นสายลับให้ฝั่งศัตรูอย่างจารึกงานนี้เธอต้องเร่งหาตัวคนทรยศให้เจอก่อนที่ความวุ่นวายจะลุกลามไปทั้งตระกูลฝากเรื่องในบ้านก็เดือดไม่แพ้กันเมื่อพสินมีปากเสียงกับโปรยฝนต่อหน้าลูกๆทำให้บรรยากาศครอบครัวตึงเครียดขณะที่ทะเลหลวงก็เริ่มไม่ไว้วางใจมุกดาวเพราะเธอปกปิดความลับบางอย่างที่เชื่อมโยงกับคีตะด้านศึกนอกจารึกก็เดินหน้ารุกเพื่อหวังฮุบสยามระพีให้ได้ตอนที่ 10วีรินเริ่มจับพิรุธของสีน้ำที่มีท่าทีแปลกไปจากเดิมแถมยังดูเหมือนมีความลับบางอย่างที่ปกปิดไม่ให้ทารารู้ยิ่งทำให้บรรยากาศในตระกูลระพีธาดาตึงเครียดมากขึ้นทุกทีท่ามกลางความปั่นป่วนที่ครุกรุ่นทาราตัดสินใจเรียกประชุมครอบครัวครั้งใหญ่เพื่อหาคำตอบและยุติความระส่ำระสายที่กัดกินทุกคนในตระกูลตอนที่ 11ทาราเริ่มไหวตัวทันกับแผนการของสีน้ำและตัดสินใจไม่ให้สีน้ำก้าวเข้าไปมีบทบาทในบอร์ดบริหารสยามระพีฟ้าจารึกก็พยายามแก้เกมแต่กลับถูกตีกลับจนถึงขั้นโมโหปริแตกขณะเดียวกันวีรินก็ยังคงเดินหน้าตามสืบเรื่องราวของสีน้ำอย่างไม่ลดละและรู้สึกกังวลใจมากขึ้นหากสีน้ำคือสายลับของจารึกจริงทาราอาจตกอยู่ในอันตรายเมื่อศัตรูอาจอยู่ใกล้มากกว่าที่คิดตอนที่ 12ทะเลหลวงกับปานชีวาเดินหน้าสืบเบื้องหลังของสีน้ำที่มีท่าทีเริ่มไม่น่าไว้วางใจฟ้าสีน้ำเองก็ยังพยายามเดินหน้าขอความเชื่อใจจากทาราอย่างไม่ลดละด้านคีตะก็กำลังปั่นป่วนรุ่นลูกเต็มตัวโดยเฉพาะมุกดาวและอันดามันที่ต้องเผชิญกับแผนร้ายของเขาสัญญาณร้ายครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับระพีธาดาตอนที่ 13ความจริงเริ่มถูกเปิดเผยสีน้ำนอกจากจะเป็นสายให้กับจารึกยิ่งกว่านั้นคือความสัมพันธ์ลับระหว่างสีน้ำและคีตะที่แท้จริงแล้วเขาคือมนัสชายผู้มีแผนการร้ายแอบแฝงทั้งหลอกมุกดาวจนถึงขั้นล่วงละเมิดและทำทีเป็นที่พึ่งพาให้อันดามันตกอยู่ในอุ้มมือได้อย่างแนบเนียนขณะเดียวกันทะเลหลวงเริ่มระแคะระคายพฤติกรรมของสีน้ำจึงเดินหน้าสืบอย่างหนักร่วมกับทาราและวีรินเพื่อหวังจับสีน้ำให้ได้คาหนังคาเขาแต่เมื่อสีน้ำเริ่มรู้ตัวเธอก็วางหมากใหม่เตรียมโยนความผิดให้ทะเลหลวงติดคุกอีกครั้งโดยใช้จุดอ่อนเรื่องความใจร้อนของเขามาเล่นงานหรือครั้งนี้ทะเลหลวงจะก่อคดีขึ้นจริง
ด้านมุกดาวที่เริ่มตาสว่างก็พยายามดึงอันดามันออกจากอิทธิพลของคีตะแต่ทั้งคู่กลับเดินหน้าแผนการใหม่ที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมตอนที่ 14 โศกนาฏกรรมครั้งใหม่การจากไปของมนัสหรือคีตะกลายเป็นแผนลึกที่สีน้ำรับไม่ได้ความเศร้าที่กลายเป็นความแค้นยิ่งทำให้สีน้ำประกาศกล้าวว่าจะต้องลากทางตระกูลระพีธาดาให้พังพินาศไม่เหลือชิ้นดีสีน้ำเตรียมส่งวิดีโอที่เป็นหลักฐานให้กับจารึกศัตรูหมายเลขหนึ่งของตระกูลและฝากทุกเดิมพันไว้กับเกมล้มสยามระพีแต่เกมนี้ไม่ได้มีเพียงสองจารึกยังจับมือกับนาริหญิงสาวที่ซ่อนรอยแค้นลึกไม่แพ้กันทำให้การรวมตัวกันของพวกเขากลายเป็นพายุที่พร้อมห่มกระหน่ำใส่ระพีธาดาได้ทุกเมื่อตอนที่ 15 ความลับครั้งใหญ่เริ่มถูกเปิดเผยเมื่อหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่าอันดามันคือคนที่ฆ่าคีตะไปตกอยู่ในมือของทะเลหลวงโดยฝีมือของเดินทัพที่แอบลบไฟล์จากเมมโมรี่การ์ดของสีน้ำก่อนจะส่งมอบให้กับทะเลหลวงความจริงนี้ทำให้จารึกโกรธลูกชายขั้นสุดขณะที่แรงกดดันมหาศาลถาโถมใส่โปรยฝนผู้เป็นแม่ของอันดามันเพราะครั้งนี้ทุกสายตากำลังจับจ้องว่าเธอจะปกป้องลูกหรือจะยอมให้เขารับผิดโดยเฉพาะเมื่อวีรินพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าลูกเราทำผิดเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบทำให้โปรยฝนต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกสุดเจ็บปวดในขณะเดียวกันนาริที่หักหลังมหาสมุทรไปจับมือร่วมหันกับจารึกทำให้มหาสมุทรโกรธแค้นจนต้องเปิดศึกครั้งใหม่ขณะที่สีน้ำเองก็ยังคงเดินเกมต่อเตรียมงัดไพ่ใบใหม่ที่จะทำให้สยามระพีต้องสั่นสะเทือนยิ่งกว่าเดิมตอนที่ 16ศึกภายในตระกูลระพีธาดาระอุขึ้นอีกครั้งเมื่ออันดามันเกิดอาการคลั่งหนักคว้าปืนข่มขู่คนในครอบครัวท่ามกลางความตกใจของทุกคนที่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไรในขณะเดียวกันสีน้ำที่ประกาศชัดเจนว่าจะไม่มีวันหยุดเดินเกมล้างแค้นก็ร่วมมือกับจารึกแบบเต็มกำลังเพื่อโค่นตระกูลระพีธาดาให้ราบคาบโดยพุ่งเป้าไปที่คดีของมหาสมุทรที่บุกทำร้ายนาริซึ่งกลายเป็นชนวนใหม่ให้ศึกนี้เดือดกว่าเดิมและครั้งนี้สีน้ำต้องเผชิญหน้ากับทาราแบบไร้ทางถอยการปะทะระหว่างสองหญิงแห่งสยามระพีอาจนำไปสู่จุดแตกหักครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ตอนที่ 17 หลังทาราล้มป่วยโคม่าไม่ได้สติงานนี้สีน้ำจึงถือโอกาสสวมรอยแทนทารามอบอำนาจให้ตัวเองได้ขึ้นนั่งบริหารสยามระพีเต็มตัวเมื่ออำนาจอยู่ในมือโหวตปลดวีรินโปรยฝนและทะเลหลวงพ้นจากตำแหน่งทันทีพร้อมเปิดเกมใหญ่ครั้งใหม่คือขายสยามระพีให้เร็วที่สุดด้านภสินต้องหาทางช่วยเหลือลูกชายอย่างมหาสมุทรที่ถูกสีน้ำแฉจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของสีน้ำยิ่งรุกหนักวีรินและทะเลหลวงเริ่มจับพิรุธได้เตรียมวางแผนตลบหลังเพื่อยุติอำนาจของสีน้ำให้ได้แต่เรื่องยังไม่จบเพราะยังมีคนที่บุกรุกมาหาทาราที่นอนโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลอีกด้วยใครคือคนอยู่เบื้องหลังและทาราจะฟื้นขึ้นมาเปิดโปงความจริงหรือไม่ตอนที่ 18 เกมอำนาจยิ่งเดือดเมื่อสีน้ำเดินหน้าสร้างศัตรูรอบด้านล่าสุดพาตำรวจบุกรั้วมหาสมุทรถึงบ้านทำเอาสั่นสะเทือนไปทั้งบ้านด้านคดีเครื่องบินตกเริ่มใกล้ความจริงเมื่อทะเลหลวงสืบจนเจอชายลึกลับที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีตพบว่าเป็นลูกน้องของจารึกงานนี้เกิดการปะทะกับตำรวจกลางพื้นที่ไล่ล่าและดูเหมือนจิ๊กซอว์ความจริงแต่ละชิ้นกำลังต่อกันอย่างสมบูรณ์ขณะเดียวกันสีน้ำที่ขึ้นแท่นมีอำนาจเต็มในสยามระพีเตรียมเปิดโหวตขายกิจการตามแผนที่เธอได้คุยไว้กับจารึกอนาคตของสยามระพีจึงแขวนอยู่บนเส้นได้ส่วนทาราป้าใหญ่ของทุกคนยังคงนอนโคม่าไม่ได้สติแต่ก็มีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาตอนที่ 19
ถึงเวลาที่ครอบครัวระพีธาดาต้องรวมใจอีกครั้งเพื่อยุติความวุ่นวายที่กัดกินครอบครัวมานานหลังความจริงเบื้องหลังการตายของนาทีและชลทานว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริงรวมถึงการขึ้นสู่อำนาจของสีน้ำที่ทำให้ทาราป้าใหญ่ของบ้านต้องนอนโคม่าอย่างไม่เป็นธรรมครบรอบ58ปีของสยามระพีสีน้ำประกาศช็อกกลางเวทีแต่งตั้งจารึกเป็นประธานกรรมการบริษัทคนใหม่สร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งวงการแต่ครอบครัวสยามระพีไม่ได้ยอมง่ายๆพวกเขาเตรียมแผนเด็ดเพื่อตลบหลังคืนอำนาจให้กับสยามระพีอีกครั้งศึกครั้งนี้จะจบลงอย่างไรและใครจะเป็นผู้ควบคุมสยามระพีตัวจริงตอนที่20ตอนจบทุกความจริงเริ่มถูกเปิดเผยเมื่อรุ่นลูกของตระกูลระพีธาดาร่วมมือกันตามหาหลักฐานสำคัญจนทำให้สีน้ำและจารึกถูกจับได้กลางงานประกาศผู้บริหารคนของสยามระพีขณะที่ทาราปรากฏตัวแบบไม่ทันตั้งตัวสร้างความตกใจให้กับทุกคนในงานแต่แม้จารึกจะถูกส่งตัวถึงมือตำรวจเขากลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่ยอมรับผิดทำให้ศึกนี้ไม่จบง่ายๆถึงเวลาแล้วที่ทาราพร้อมน้องๆและหลานๆตระกูลระพีธาดาต้องร่วมแรงร่วมใจพลิกเกมครั้งสุดท้ายเพื่อโค่นสีน้ำและจารึกให้สิ้นซากและกอบกู้สยามระพี